คำดีธรรมกึ่งพุทธกาลในเช้าของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมมิกราช ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรมเมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้วจึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไปอย่างนี้ว่าข้าแต่องค์พระพุทธบิดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขาวันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึงข้อธรรมบทที่101นะเจ้าค่ะคือว่าลูกมีความรู้สึกว่าการที่เป็นผู้บรรลุธรรมแล้วในระดับต่างๆเขาก็จะปรับความรู้สึกภายในไปตามระดับของศีลในระดับที่เป็นพระอริยเจ้าหรือผู้บรรลุธรรมในระดับนั้นๆโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องท่องจำศีลหรือว่าแบกศีลนั้นตีกรอบไว้ภายนอกควบคุมบังคับตนแต่สภาวะจิตของคนที่เข้าถึงธรรมแล้วนั้นเขาจะสามารถที่จะทรงอารมณ์ของการรักษาศีลอยู่ภายในโดยเป็นเรื่องปกติไม่ว่าเขาจะมีการสมาทานศีลหรือไม่ก็ตามถ้าหากว่าจิตของเขาเข้าถึงสภาวะของการเป็นพระอริยเจ้าในระดับนั้นๆแล้วจิตดวงนั้นย่อมจะทรงอารมณ์ของการอยู่ในกรอบของศีลโดยอัตโนมัติเช่นนั้นนะเจ้าค่ะลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังเพื่อน้อมไปพิจารณาและเผยแผ่ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะดีแล้วล่ะนะพระยาธรรมเอ๋ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาซึ่งมีเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายผู้ที่มีความปรารถนาจะเข้าถึงความหลุดพ้นนั้นต่างก็มาเฝ้ารอการแสดงธรรมที่ลูกนั้นจะสื่อลงสู่โลกกันมากมายและธรรมที่ลูกได้ถามมานั้นก็ถือว่าเป็นธรรมที่สำคัญและเป็นธรรมที่ดวงจิตทั้งหลายควรที่จะเรียนรู้ศึกษาและทำความเข้าใจด้วยฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ยลูกจงนำเอาธรรมนี้ไปเผยแผ่สู่โลกจักรวาลวัฏสงสารเพื่อให้จิตทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจพระยาธรรมเอ๋ยลูกนั้นจงตั้งใจฟังเช่นนี้เถิดว่าการที่ดวงจิตดวงหนึ่งนั้นฝึกฝนตนเองจนถึงซึ่งการเป็นพระอริยเจ้า
แน่นอนละลูกว่าดวงจิตของเขาจะปรับสภาวะไปตามการเป็นพระอริยเจ้าในระดับนั้นๆโดยทรงอารมณ์เช่นนั้นอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีกรอบของศีลเข้ามาให้ตนนั้นต้องยึดศีลถือศีลก่อนเพราะศีลอยู่ภายในจิตใจศีลนั้นเป็นสิ่งที่ปรากฏชัดเจนแก่ดวงจิตดวงนั้นโดยเป็นสัญชาตญาณแห่งพระอริยเจ้าเป็นวิสัยปกติแห่งพระอริยเจ้าที่เขานั้นจะต้องทำเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นพระยาธรรมเอ่ยฉะนั้นลูกจงทำความเข้าใจตามนี้ว่าประการที่หนึ่งศีลนั้นย่อมจะตีกรอบเอาไว้เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลายเข้าถึงการทรงอารมณ์อยู่ในการมีศีลโดยเป็นเรื่องปกติของจิตดวงนั้นๆก็ธรรมดาดวงจิตทั้งหลายเมื่อถูกอำนาจของกิเลสตัณหาครอบงำไว้มากจิตเหล่านั้นย่อมจะคิดอะไรทำอะไรพูดอะไรไปตามความรู้สึกนึกคิดตามอำนาจของกิเลสตัณหาและกรรมวิบากแล้วก็พากันทำไปโดยไม่มีขอบเขตของการทำความดีเอาไว้ให้ได้เรียนรู้ได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนฉะนั้นการตีกรอบในเรื่องของศีลตั้งแต่ระดับศีลห้าขึ้นไปนั้นจึงเป็นสิ่งที่ตีกรอบเอาไว้ให้ดวงจิตทั้งหลายได้อาศัยกรอบของศีลในระดับศีลห้านั้นรักษาตนอยู่ในกรอบของความดีให้ได้เมื่อบุคคลฝึกฝนตนฝึกไปจนตนนั้นรู้และเข้าใจในการรักษาศีลแล้วบุคคลผู้นั้นย่อมจะมีจิตที่ทรงความปกติอยู่ในกรอบของศีลนั้นพระยาธรรมเอ่ยและจิตดวงนั้นเขาจะสามารถที่จะอยู่ในกรอบของศีลได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องสมาทานศีลจะต้องรักษาศีลแต่ใจของเขาจิตของเขาจะอยู่ในกรอบของศีลโดยอัตโนมัติพระยาธรรมเอ่ยฉะนั้นบุคคลผู้ที่เข้าถึงพระโสดาบันแล้วจึงเป็นบุคคลผู้มีศีลห้าเป็นปกติโดยไม่ใช่การที่ต้องไปนั่งสมาทานศีลนั่งท่องนั่งจำแต่จิตของเขาจะรู้ดีว่าอะไรคือผิดชอบชั่วดีแบ่งผิดแบ่งถูกแบ่งชั่วและดีออกจากกันได้อย่างชัดเจนสิ่งไหนที่ไม่ดีเขายอมไม่ทำโดยเป็นวิสัยปกติแห่งพระอริยเจ้าในระดับนั้นแล้วอะไรที่ไม่ดีก็จะไม่ทำลดละต่อการมีกิเลสตัณหาที่หนาทึบมาเหลือเพียงแค่เบาบางอยู่ในกรอบของพระอริยเจ้าในระดับที่หนึ่งฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ยบุคคลผู้เป็นพระอริยเจ้าระดับที่หนึ่งย่อมทรงสภาวะจิตอยู่ในกรอบของการมีศีลห้าเป็นปกติอยู่แล้วบุคคลผู้เป็นพระอริยเจ้าในระดับ
ที่สองก็ย่อมเข้าถึงการรักษาศีลห้าขยับเข้าไปสู่ศีลแปดบ้างเป็นปกติอยู่แล้วด้วยจิตของเขาด้วยความเป็นปกติของจิตนั้นมันจะเป็นเองดำเนินไปเองและจะเป็นเรื่องปกติที่ไม่จำเป็นที่จะต้องถือต้องแบกต้องท่องต้องจำความรู้สึกของเขาจะเกิดขึ้นเองว่าไม่ปรารถนาที่จะฆ่าใครโกหกใครก็ไม่ได้เหยียบโจยเอาของใครไปก็ไม่ได้จะทำผิดลูกผิดสามีภรรยาก็ไม่ได้จะดื่มสุราของมึนเมาหรือพูดปดไปโกหกคนนั้นคนนี้เขาทำไม่ลงทำไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ไม่ดีจิตของเขายอมทรงสภาวะอยู่ในกรอบของศีลห้าเช่นนี้อย่างนี้พระยาธรรมเอ๋ยและจิตของพระอริยเจ้าระดับที่สองนั้นย่อมเริ่มจะเข้าสู่สภาวะของศีลแปดก็คือไม่ปรารถนาที่จะมีคู่ไม่ปรารถนาที่จะวุ่นวายอยู่กับเรื่องกินเรื่องอยู่ไม่ปรารถนาที่จะต้องตกแต่งประดับร่างกายทำให้จิตใจเพลิดเพลินอะไรมากมายย่อมปรารถนาความสงบสุขย่อมอยู่แต่พอดีใช้แต่พอดีกินแต่พอดีดำรงชีวิตอยู่ในกรอบของความพอดีตัดปัญหายุ่งเหยิงวุ่นวายต่างๆออกจากจิตของตนได้โดยเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องของศีลถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการตีกรอบในเรื่องของศีลเอาไว้แต่บุคคลผู้นั้นเมื่อเข้าถึงการเป็นพระอริยเจ้าแล้วในระดับใดก็ย่อมจะมีคุณสมบัติในตนคือการมีปกติอยู่ในกรอบของศีลเหล่านี้โดยเป็นธรรมชาติของจิตนั้นๆพระยาธรรมเอ่ยแต่การตีกรอบศีลนั้นก็เพื่อให้บุคคลทั้งหลายได้ยึดเป็นกรอบในการฝึกฝนปฏิบัติศีลย่อมจะทำให้จิตทั้งหลายฝึกฝนจนเข้าถึงศีลภายในจิตใจศีลนั้นเข้าไปฝึกฝนจิตเหล่านั้นให้รู้ตื่นรู้แจ้งและเข้าสู่การทรงอารมณ์อยู่ในกรอบของศีลได้โดยปกติพระยาธรรมเอ่ยฉะนั้นนักบวชตั้งแต่ระดับศีลแปดขึ้นไปเมื่อถึงซึ่งการเป็นพระอริยเจ้าในระดับพระสกิทาคามีขึ้นสู่พระอนาคามีแล้วย่อมเริ่มอยู่ในกรอบของศีลแปดจนเข้าถึงการอยู่ในกรอบของศีลแปดคือการถือศีลพรหมจรรย์คือการลดละต่อความหยุมหยิมจุกจิกในชีวิตฉะนั้นศีลที่แท้จริงก็คือการทำความดีเว้นต่อการทำความชั่วและเอาความดีที่ทำนั้นฝึกฝนขัดเกลาเจริญในจิตนั้นให้ถึงซึ่งความหลุดพ้นพระยาธรรมเอ่ยจริงๆแล้วก็มีเพียงเท่านี้แหละลูกแต่การตีกรอบศีลเอาไว้ก็เพื่อให้ฝึกฝนกันแต่พระอรหันต์ที่เกิดขึ้นเป็นอรหันต์ก่อนที่จะมีการบัญญัติศีลนั้นเขาทั้งหลายเหล่านั้นย่อมทรงสภาวะอารมณ์ของการเป็นพระอรหันต์โดยไม่ได้มีการสมาทานศีลใดๆเพ
ราะจิตของเขาทั้งหลายเข้าถึงการมีศีลเป็นปกติในจิตใจแล้วเขาย่อมเป็นผู้ละต่อการทำความชั่วได้อย่างสิ้นเชิงย่อมเป็นผู้เข้าถึงความดีได้อย่างแท้จริงย่อมเป็นผู้รู้ตื่นรู้แจ้งรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเขาย่อมเป็นผู้ทำลายสิ่งที่ไม่ดีได้อย่างเด็ดขาดส่วนกรอบของศีลนั้นเป็นเรื่องที่ตีกรอบเอาไว้สำหรับบุคคลผู้ฝึกฝนฉะนั้นลูกทั้งหลายจิตที่เข้าถึงการบรรลุธรรมแล้วย่อมจะมีศีลเป็นปกติในจิตของดวงนั้นพระยาธรรมเมื่อลูกทั้งหลายยังฝึกฝนกันอยู่ก็ควรที่จะรักษาตนอยู่ในกรอบของศีลแต่ก็จงรู้เอาไว้ว่าเมื่อถึงจุดที่บรรลุธรรมแล้วสภาวะธรรมของจิตนั้นจะอยู่ในกรอบของศีลโดยเป็นธรรมชาติศีลตีกรอบไม่ให้ทำความชั่วพระอริยเจ้าในระดับต่างๆย่อมเป็นผู้ละต่อการทำไม่ดีนั้นได้เป็นลำดับไปตามลำดับการบรรลุธรรมของตนศีลนั้นตีกรอบให้ทำความดีพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสั่งสมและทำความดีเป็นปกติตามจริตวิสัยตามสัญชาตญาณแห่งพระอริยเจ้าเป็นลำดับไปเช่นเดียวกันฉะนั้นพระญาธรรมลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจเช่นนี้เถิดว่าบุคคลพูดถึงพระโสดาบันย่อมอยู่ในกรอบของศีลห้าได้เป็นอย่างปกติบุคคลผู้เข้าถึงพระสกิทาคามีย่อมเริ่มเข้าสู่ศีล8บ้างเป็นธรรมดาบุคคลผู้เข้าถึงพระอนาคามีแล้วย่อมทรงสภาวะอยู่ในกรอบของศีล8เป็นปกติบุคคลผู้เข้าถึงพระอรหันต์แล้วย่อมเป็นบุคคลผู้ละสังโยชน์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการย่อมเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานศีลนั้นจึงเป็นปกติที่มีอยู่ในจิตเหล่านั้นอยู่แล้วเพราะศีลเป็นสิ่งที่ทำให้ทำความดีเป็นปกติเว้นจากการทำความชั่วเป็นปกติพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมทำดีเป็นปกติเว้นจากการทำไม่ดีอยู่แล้วย่อมมีจิตที่รู้ตื่นเบิกบานฉะนั้นพระยาธรรมศีลนั้นตีกรอบเอาไว้ให้ดวงจิตทั้งหลายเข้าถึงการทรงอารมณ์อยู่ในการมีศีลเป็นปกติพระอริยเจ้าทั้งหลายจึงทรงอารมณ์ในการมีศีลภายในจิตเป็นเรื่องธรรมดาโดยไม่จำเป็นต้องสมาทานต้องท่องจำหรือรักษาแต่ท่านทั้งหลายก็จะไม่ทำผิดศีลเป็นแน่แท้ต่อไปประการที่2ธรรมนั้นย่อมตีกรอบเอาไว้ให้เราเป็นผู้ทรงธรรมพระยาธรรมเมื่อเราฝึกฝนฟังธรรมพิจารณาธรรมเรียนรู้ศึกษาธรรมฝึกฝนตนตามกรอบของธรรมไปเรื่อยๆธรรมนั้นก็ย่อมจะทำให้เราทรงอารมณ์อยู่ในกรอบของธรรมได้เป็นผู้ทรงธรรมเป็นผู้เห็นธรรมเป็นผู้รู้ตื่นรู้แจ้งในธรรมเข้าใจในธรรมอย่างกระจ่างแจ้งพระยาธรรมฉะนั้นลูกก็จงตั้งใจทำความเข้าใจเรียนรู้ศึกษาถึงการที่ถ้าหากว่าเราหยิบยกเอาธรรมขึ้นมา
เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆจิตเราก็จะทรงอยู่ในกรอบของธรรมสาธุพระพุทธเจ้าค่ะลูกพอจะเข้าใจตามความรู้สึกบ้างพระพุทธเจ้าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกรู้สึกว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจเมื่อก่อนจะปล่อยพิจารณาธรรมอยู่ตลอดเห็นอะไรก็เป็นธรรมะไปหมดแล้วก็การฟังธรรมพิจารณาธรรมต่างๆมันก็จะรู้สึกว่ามันจะจ่อตั้งมั่นจริงจังพิจารณาอยู่ตลอดเวลาทุกอิริยาบถเป็นธรรมหมดแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะทรงอยู่ในดวงจิตแล้วก็จะรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยจิตด้วยการรู้ตามเห็นตามความเป็นจริงแต่จะไม่ค่อยได้พิจารณาธรรมอะไรแล้วจะแค่เห็นตามเข้าใจตามรู้ตื่นตามว่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ลูกก็เลยไม่ค่อยได้พิจารณาธรรมแต่เห็นธรรมเกิดขึ้นเป็นปกติเช่นนั้นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะเช่นนี้แสดงว่าลูกทรงอารมณ์ของธรรมเป็นปกติในดวงจิตแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าคะเช่นนั้นล่ะพระยาธรรมการฟังธรรมการฝึกฝนตนตามธรรมการพิจารณาธรรมอยู่เสมอย่อมจะทำให้ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นรวมเอากระแสธรรมที่แท้จริงเข้าสู่จิตเมื่อจิตดวงนั้นได้เห็นธรรมไปดำเนินตามธรรมไปเรื่อยๆจิตดวงนั้นย่อมกระจ่างแจ้งจิตดวงนั้นย่อมเป็นจิตที่เห็นธรรมเป็นปกติโดยไม่ต้องพิจารณาไม่ต้องนึกคิดอะไรทั้งหมดแต่จิตของเขาจะทรงสภาวะในความรู้ตื่นแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหลายเป็นปกติธรรมสร้างให้จิตนั้นทรงอารมณ์ธรรมลูกเมื่อเราเรียนรู้ธรรมฟังธรรมปฏิบัติตามธรรมพิจารณาธรรมไปมากๆย่อมจะหล่อหลอมให้จิตของเราเป็นผู้ทรงธรรมเป็นปกติเช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ยต่อไปประการที่3สมาธินั้นก็ย่อมต้องตีกรอบให้ดวงจิตที่ทำสมาธิฝึกฝนสมาธินั้นทรงอยู่ในอารมณ์แห่งสมาธิก็คือเขาจะฝึกจิตใจให้เกิดความสงบอยู่เสมอฝึกไปเรื่อยๆจนจิตของเขานั้นเกิดความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตอยู่เสมอในทุกอิริยาบถฝึกไปเรื่อยๆจนจิตของเขาสงบตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นตามความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดทำให้ทุกข์ให้เร่าร้อนได้อีกจิตดวงนั้นย่อมเป็นจิตที่ทรงสมาธิได้โดยปกติแม้ไม่จำเป็นต้องตั้งท่าหลับตาไม่จำเป็นต้องนั่งให้อยู่ในท่านั่งของการทำสมาธิทรงสมาธิเป็นวันๆ2-3 วันแต่เขาย่อมมีสมาธิเป็นปกติของทุกอิริยาบถและการดำรงชีวิตจิตดวงนี้เขาย่อมเป็นผู้รู้ตื่นเมื่อเป็นผู้รู้ตื่นก็ย่อมเป็นผู้ไม่รุ่มร้อนเร่าร้อนจิตใจไม่กระวนกระวายย่อมเป็นผู้ทรงสมาธิเป็นปกติเช่นนี้ล่ะลูกสาธุพระพุทธเจ้าค่ะฉะนั้นแสดงว่าถ้าหากว่าเราแรกเริ่มฝึกสมาธิเราก็จะฝึกนั่งฝึกตามที่เรานั้นควรจะเรียนรู้แต่ถ้าเราฝึกทำสมาธิไปมากๆเราก็จะเป็นคนที่มีสมาธิและทำสมาธิได้ในทุกอิริยาบถเราสามารถที่จะเกิดสมาธิได้ตลอดเวลาเช่นนั้นหรือเปล่าเจ้าคะ
เช่นนั้นล่ะพระยาธรรมเอ่ยการฝึกสมาธิอยู่บ่อยๆย่อมจะเป็นกรอบที่จะฝึกฝนให้จิตของเราทรงอยู่ในสมาธิได้ตลอดเวลาต่อไปประการที่สี่การที่เรานี้ฝึกฝนปัญญาอยู่ตลอดปัญญาย่อมจะตีกรอบให้เรานี้ทรงอารมณ์อยู่ในการรู้ตื่นมีปัญญายังแจ่มแจ้งอยู่เสมอเมื่อเราสามารถที่จะฝึกฝนจิตของเราให้เกิดปัญญาธรรมขึ้นมาภายในจิตของเราย่อมจะเป็นผู้มีปัญญาสว่างไสวตลอดเวลาฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ยลูกจงทำความเข้าใจว่าศีลย่อมตีกรอบฝึกฝนจิตทั้งหลายให้เป็นผู้ทรงศีลโดยภายในจิตใจและเป็นปกติอยู่ในการมีศีลจิตดวงนั้นย่อมจะรักษาศีลได้โดยที่ไม่ต้องสมาทานหรือต้องจำไม่เกี่ยวข้องด้วยศีลภายนอกแต่เขาย่อมไม่ผิดศีลเป็นแน่แท้ดวงจิตทั้งหลายเมื่อฝึกฝนฟังธรรมมากๆพิจารณาธรรมมากปฏิบัติตามธรรมไปจนเห็นแจ้งในธรรมนั้นย่อมเป็นผู้ทรงธรรมได้เพราะธรรมจะเป็นสิ่งที่ตีกรอบฝึกฝนไปจนกว่าเราจะเป็นผู้ทรงธรรมสมาธิย่อมจะทำให้เราทรงอยู่ในอารมณ์ของการมีสมาธิตั้งมั่นจิตใจสงบไม่รุ่มร้อนเร่าร้อนและปัญญาก็ย่อมจะฝึกฝนให้เราเป็นผู้มีปัญญารู้ตื่นแตกฉานในธรรมทั้งหลายเราย่อมจะสามารถเป็นบุคคลผู้ที่มีปัญญาแจ่มแจ้งฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลายฝึกฝนตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิและปัญญาไปนานๆทั้งสี่ย่างก้าวนี้ย่อมจะช่วยเจรไนขัดเกลาและตีกรอบให้ลูกเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิและทรงปัญญาหล่อหลอมกันมารวมกันมาเป็นจิตแห่งพุทธะดวงจิตที่เป็นพุทธะแล้วย่อมจะทรงสภาวะเหล่านี้ยังถาวรมั่นคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกย่อมจะเป็นบุคคลผู้มีศีลมีธรรมมีสมาธิปัญญาที่เที่ยงแท้ปรากฏขึ้นชัดเจนอยู่ในดวงจิตดวงนี้ตลอดไปและย่อมจะเป็นกรอบป้องกันจิตดวงนี้เป็นภูมิตั้งฐานที่จะไม่ทำให้กิเลสตัณหาทั้งหลายเข้ามาในดวงจิตดวงนี้ได้อีกฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ยภูมิคุ้มกันของดวงจิตผู้รู้ตื่นผู้เป็นพุทธะแล้วย่อมมีกรอบของศีลธรรมสมาธิปัญญาที่ฝึกฝนหล่อหลอมขัดเกลาจิตมาจนแข็งแกร่งและรู้แจ้งจนทรงอารมณ์อยู่ในสภาวะเหล่านี้ยังถาวรมั่นคงย่อมมีสิ่งเหล่านี้ปกป้องทำให้ไม่มีอะไรทำอะไรจิตดวงนั้นได้อีกต่อไปจึงเป็นพุทธะเช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกันอย่างแท้จริงก็ด้วยสิ่งเหล่านี้ล่ะลูกเอ๋ยฉะนั้นการรักษาศีลก็ดีฟังธรรมก็ดีการทำสมาธิหรือฝึกฝนปัญญาก็ตามไม่ใช่สิ่งที่ทำไปก็ทำไปทิ้งๆขว้างๆไปอย่างนั้นเองลูกเป็นสิ่งที่ทำไปแล้วสิ่งเหล่านี้จะช่วยหล่อหลอมขัดเกลาเจริญในฝึกฝนจิตของเราจนกว่าจิตของเราจะกลายเป็นเพชรแท้เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิและปัญญาเอียงรู้ตื่นเราจึงจะสามารถที่จะเป็นดวงจิตที่พ้นทุกข์อยู่ในแดนนิพพานได้อย่างแท้จริงลูกทั้งหลายเอ๋ยจงค่อยๆพิจารณาธรรมนี้ให้เข้าใจอย่างแท้จริงเถิด
แล้วก็ดำเนินตามให้เห็นจริงเข้าถึงอย่างแท้จริงลูกนั้นย่อมจะเป็นผู้พ้นทุกข์ได้ละพระยาธรรมสาธุพระพุทธเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงแสดงธรรมโปรดดวงจิตทั้งหลายในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในวันนี้ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่มีสิ่งมหัศจรรย์ปรากฏขึ้นแก่ศาสนาในวันนั้นยุคนั้นที่พระองค์ทรงมีพระชนอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราจดจำมาในทุกๆยุคทุกสมัยจนถึงในวันนี้พระองค์ก็ทรงได้เมตตาแสดงธรรมะอันประเสริฐสุดทั้ง4ประการให้ลูกทั้งหลายได้เข้าใจแล้วว่าแท้ที่จริงการมีศีลธรรมสมาธิปัญญานั้นก็เพื่อตีกรอบและฝึกฝนตนเมื่อตนเข้าถึงการเป็นผู้หลุดพ้นในระดับต่างๆแล้วย่อมจะเป็นผู้มีศีลมีธรรมมีสมาธิปัญญาเป็นปกติในระดับนั้นๆจนถึงซึ่งการเป็นพระอรหันต์ก็จะเป็นบุคคลผู้ทรงศีลธรรมสมาธิปัญญาอย่างเที่ยงแท้และรู้ตื่นในดวงจิตสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งช่วยหล่อหลอมขัดเกลาเจรไนจิตให้จิตเป็นเพชรแท้เมื่อจิตเป็นเพชรแท้ก็จะมีกรอบป้องกันไม่มีกิเลสตัณหาเข้าไปกระทบได้อีกจึงเป็นผู้พ้นทุกข์อย่างแท้จริงลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะวันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะเอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะสาธุ